ท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมโอ้นี่จะเป็นเล่นไฟดูเหมือนเดิมฟรีไฟเลยนั่นหนาคือสองที่ผมลงมาเอาหาแล้วกูไม่มีบ้านก็ไม่มีบ้านคือจังหวะนี้ต้องวิ่งแล้วครับรอเลยล่ะต้องวิ่งไปหาเพื่อนจังหวะนี้วิ่งอ้อมเป็นพวกก็ยังดีจ้ะวะ M500 เฮ้ยปืนรอสกิปเล่นก่อน4 วันพัตเตอร์หยุดหลายวันน่ะไม่ค่อยได้ไปเรียนเลยเด้อ
ฮ้ย
โอเคก็ ขอจบคลิปนี้นะฮะก็ไปเล่นวีต่อแล้วโอเคบ๊ายบาย see you again next time